สวัสดีค่ะครูแหม่มโชติลักษณ์สวัสดีค่ะวันนี้ครูแหม่มจะมาแนะนำสำหรับบ้านไหนนะคะที่ลูกยังพูดไม่ชัดพูดไม่ได้นะคะครูแหม่มคิดเด็กเล็กๆยังพูดไม่ได้เลยค่ะยังไม่มีคำเลยค่ะครูนะคะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ครูแนะนำนะคะคือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะการออกกำลังกายนะคะช่วยให้การเรียนรู้ของระบบประสาทต่างๆนะคะแล้วการสั่งการของสมองไปที่ร่างกายต่างๆได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะคะเมื่อคล่องแคล่วมากขึ้นนะคะภาษาก็จะตามมาง่ายขึ้นนะคะส่วนมากถ้าเราเห็นเด็กที่ยังพูดไม่ได้มักจะมีการปั่นจักรยานไม่ได้กระโดดตบไม่ได้กระโดดขาเดียวไม่ได้นะคะงั้นครูแหม่มขอแนะนำนะคะกิจกรรมง่ายๆที่ทำได้ที่บ้านเลยนะคะก็จะมีปั่นจักรยานนะคะปั่นจักรยานก็จะเป็นทั้งการมองเห็นนะคะการทรงตัวนะคะร่างกายต้องนั่งบนอานแขนต้องจับถือแฮนด์นะคะจับแฮนด์นะคะเพื่อคอนโทรลให้ไปได้ถูกทางนะคะขาก็ต้องปั่นให้ได้รอบนะคะก็จะมีหลายๆที่นะคะที่ปั่นได้แต๊กๆๆๆหรือว่าเอาเท้าดันไปเฉยๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าเพิ่งย่อท้อนะคะก็ให้ฝึกไปเรื่อยๆค่ะเด็กจะทำได้ดีแล้วก็มีโยนบอลนะคะโยนรับบอลนะคะโยนบอลกระเด้งที่พื้นให้น้องรับฝึกโยนรับบอลวิ่งไล่จับนะคะวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่นนะคะฝึกการทรงตัวต่างๆนะคะแล้วกิจกรรมอะไรอีกเอ่ยว่ายน้ำนะคะถ้ามีโอกาสพาน้องไปว่ายน้ำก็อยากแนะนำนะคะเพราะว่าการว่ายน้ำนะคะต้องมีทั้งการมือว่ายใช่ไหมคะขาก็ต้องตีอีกจมูกต้องคอนโทรลร่างกายขึ้นมาหายใจอีกนะคะเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงระบบประสาทต่างๆได้มากขึ้นนะคะจะทำให้ภาษาของน้องมาได้ไวขึ้นและดีขึ้นด้วยค่ะแต่ที่สำคัญอย่าลืมบริหารกล้ามเนื้อปากด้วยนะคะบริหารกล้ามเนื้อปากครูก็ให้ไว้แล้วนะคะไปติดตามได้ที่ YouTube และแฟนเพจครูแหม่ม Kids ค่ะสำหรับผู้ปกครองที่มีข้อมูลหรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะอินบ็อกซ์หาครูได้เลยนะคะ